สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาวาดปลาโลมากันแบบง่ายๆกันนะครับอันดับแรกเลยปลาโลมาจะหัวตรงนี้จะโหนกหน่อยนะครับแล้วก็วาดโค้งๆไปนะครับปึ๊บตามด้วยปากนะครับปากปลาโลมาจะยาวๆหน่อยแบบนี้เนาะใครเคยดูพี่สมาร์ทมั่งแล้วก็ปากนะครับแล้วตรงนี้ก็ให้มันยาวออกมานิดนึงเสร็จแล้วก็ใส่คลีปหลังลงไปแล้วยังไงต่อตรงนี้ก็โค้งลงมาข้างล่างนะครับเป็นหางตรงนี้พยายามให้มันต่อเนื่องกันนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เป็นใบไม้2ใบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็โค้งขึ้นมาให้บรรจบตรงนี้นะครับปึ๊บบรรจบไม่เอ่ยมองไม่เห็นปึ๊บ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 นี่พอดีเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคลีปนะครับแล้วก็มีคลีปอีกอันนึงอยู่ด้านล่างเสร็จแล้วก็วาดลูกตาลงไปนะครับเติมคิ้วให้ด้วยคิ้วปึ๊บนี่ใครจะมีลายตรงท้องของปลาโลมาให้ด้วยก็ได้นะครับหรือใครจะไม่มีก็ได้ก็ใส่ลงไปนี่ปลาโลมาโดดน้ำนะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับปลาโลมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าอยากให้วาดอะไรมาแนะนำกันได้นะครับเป็นรูปการ์ตูนง่ายๆที่น้องๆอยากจะหัดวาดนะครับแนะนำกันมาได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ